ส่ผิดลูกใส่ผิดใส่ไม้ใส่ไม้ใส่ผิด สวัสดีครับผมเป็นเกมเมอร์ทีวีผมจะพาไปดูที่ชายหาดนะครับนี่ครับผมเพิ่งจะเดินออกแต่ตรงนี้มันก็เป็นก้อนหินแล้วมันก็ต้องผ่านไปตรงทางนู่นครับอ้าวไปเรียกปุ้ยก่อนเหรอไปครับไปครับพี่ปุ้ยปุ้ยไปหาปุ้ยหน่อยวิวเกมเมอร์ทีวีกินหน่อยสิพี่ปุ้ยผลข้าวเดินไปหน้าแล้วนี่คือเกมเมอร์ทีวีตูนก๊อกดิโอ้โหปุ้ยอ้าวจะไปเดินเล่นทะเลแล้วมาครับไปลองครับปุ้ยแป๊บนึงเร็วจูนเกมเมอร์ทีวีไม่ใช่แล้วจูนธรรมดาป้างั้นมาไปเดินเล่นทะเลกันก่อนป้าไปป้าไม่เห็นยาที่ฟันนี่ไงมาครับแดดมันร้อนนะครับผมวันข้าวโดนเล่นเคยน่ะเล่นเคยเอาข้ามตรงนี้ตรงนั้นนะครับ เจอโน้นมีเคยด้วยจุงน้องเดี๋ยวพี่มองรถก่อนหนังข้างเลยมาอยากขี้หมาไหนครับเฮ้ยไอ้จูนเหยียบขี้หมาไม่ใช่แล้วไม่ใช่มองขี้หมาเก็บขี้หมาด้วยทะเลนี้แบบตอนเช้านะครับทะเลนะครับทะเลไกลมากเลยนะครับทะเลอะไรเหรออีจิมทะเลอะไรเหรอครับทะเลประจวบครับนี่ครับนี่คือทะเลประจวบครับนะครับขนมมโนราครับร้อนอยู่แล้วไม่สบายไปนั่งลงป้าปูลงไปนั่งลงไปมันนั่งเครื่องรถทองก็มีน้ำหมาจะลงไปเล่นน้ำครับไปกัดเจ๊จูนหน่อยถ่ายลำบากมากครับผมถือซองขนมด้วยครับถ่ายลำบากครับระวังต้นมะพร้าวหล่นใส่หัวนะจูนตรงนี้ลมโอ้ยกลัวเอาด้วยกันครับนี่ครับบ่อนั่งครับน้องไม่นั่งเล่นทรายนะน้องอาบน้ำมานะจับทรายแล้วน่ะฝั่งเจ๊กับคนนี้นะไปฝั่งนู่น ตรงนี้ไม่ต้อง ฮะ
ไม่ต้อง เจ้า ไม่ต้องอ่ะโว้ยไม่ต้อง ไอ้เฮียเขาไม่รักแรง เดี๋ยวแกว่งให้คอยดูแรงๆเลย เฮ้ยแรงเดี๋ยวเขาหล่น เดี๋ยวหนูพยายามอีก ไว้ถ้าอีมาอีกไหมฟิว มาครับ มาจะไป บ้ามาเจอแนนเหรอเบล พี่ฟิวพี่เฟรม เดี๋ยวแกว่ง เดี๋ยวไปซื้อ ให้ เยลที่นู่นมากระปุกนึงดีกว่า อะไรเหรอค จะ รับ เอาเยลใส่ผมน้องใส่จูน เอาไปใส่ทำไมอะครับ น้ำมันน่ะเวลาข้าวผมมันต้องอยู่งั้นผมลูกผมมันเยอะนะ เก่งมาก เอารองเท้ามาใส่ในฝันข้าว ผมมาบ้านชมบ้านผมยุ่งเยอะเนาะไอ้จิมตรงนั่งโต๊ะบ้านจิมอ่ะ แล้วหนูไม่เข้าไปในห้องอ่ะฝันข้าวมดมีมดทั้งนั้นเดี๋ยวกัดขาไม่ใส่รองเท้าเดี๋ยวนี้ มดตรงนั้นเต็มเลยอ่ะ กลับแล้วเหรอทำไมอ่ะเดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำเดี๋ยวไปกินข้าวทีเดียวเลยฝันข้าวใส่รองเท้าฝันข้าว ใส่รองเท้าฟิลเกมเมอร์ทีวีกับจูน อะไรก็ไม่รู้วิ่งไปแล้วครับ เฮ้ย มองรถด้วยดิโอ นี่ไปที่ห้องพักก่อน ไม่มองละเข้าห้องพักก่อนนี่จิมบอกไอ้ปุ้ยจะได้ไปด้วย เดินบนหินนะครับ ผมต้องมองทางนะไม่มองไม่ได้ครับ คลิปนี้เอาไปครับล้างดิจะโยนลงไป เฮ้ยฟิวกูไปล้างข้างในแล้วไปล้างข้างในด้วยเข้ามาเล่นดิยอดอันนี้จูนครับครับจูนมองหน้านะครับเฮ้ยนั่งเล่นในห้องนี่แหละจะไปไหนล่ะกินบอกให้นั่งเล่นในห้องจูนนอนข้างล่างอะพี่ก็นอนข้างล่างนอนอยู่ตรงเนี้ยครับ กินกันป่ะ กินครับกินครับเนี่ยครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามผมและกด Subscribe ผมด้วยครับ